啊，我们娘婆在老挝买一台洗衣机需要花多少钱？事情是这样的，上次送烟给老丈人的时候，发现老丈人在用手洗衣服，经过了解才知道家里的洗衣机坏了。他一个人帮老婆帮儿子洗衣服，确实够累的。作为女婿也算帮个儿子，我答应帮老丈人买一个新的洗衣机。你นะเอาพ่อไปเลิกเอานางการบ่ข่อยจะถามนะพ่อเคยอยู่ด้วยเห็นที่เวียนน่ะพ่อไปช่วยดีๆนะสมองก็จะบ่จื้อราคาเครื่องแล้วก็สมองบ่จื้อหยังน่ะบ่ปักปามให้比萨尼嘛有粉丝大哥问我在老挝买房贵不贵，我想说的是，在老挝买房不贵。像我丈母娘家里，她这个房有20-30年了吧，她这个房卖的话，连地带房的话，也只能卖个10万块钱吧左右。她这个土地面积是190平方左右。这个是坏了的洗衣机พ่อเห็นยังอยู่โอ้他在弄这个辣椒灰พ่อไปซื้อซักเครื่องไปเอานางการไปจะเอามือซักจิ้มมือเด้แจ๋ว市中心这边卖摩托车的，卖百货，卖手机，银行都集中在这条街。老挝媳妇平时对我很好，处处为我着想，洗衣做饭什么她都一个人包了。作为女婿，帮个儿子能帮米娜家里尽点绵薄之力是应该的。เอาตัวนี้ตัวหน่อยเอาบ่ฮู้นะตัวนี้คือบ่ฮู้พ่อเอาตัวน้อยตัวเนี้ย最近有人问我说，娶我老婆是不是要养他们全家？我想说的是，我老丈人和我老挝媳妇从来没有主动要求我帮他们买这买那的，都是我自愿的。像我丈母娘也只是嘴上说，不一定要帮他买，你愿意买就买，你不愿意买也没关系。还有人喷我说我是大冤种，送一条烟，买一个冰箱，买一个洗衣机，这些都算大冤种的话，我也无话可说了。我觉得这些生活上的日常生活用品，能帮忙买的就帮忙买，是吧？尽自己能力。他们并没有狮子张大口让你帮他买车啊、买房啊这些，我就觉得很好了。米娜的性格样貌像她父亲，其他的像她母亲。เอาตัวไหนตัวปั้นกันแห้งนั่นคือกันยก这是咱们国产品牌啊，还有อันนั้นโถอันนี้นะจะบอกให้สั่งอะไรไปโซน价格最终谈的是380万老币。我们娘พ่อ我们娘呢今天的视频就到这里了，大家记得点点关注，谢谢大家了。พ่อก็ซิงไหม和老挝媳妇一起做叫花鸡给老挝媳妇家里人吃是一种什么样的体验呢？老挝能吃的美食真的是太少了。老挝人吃的主食是糯米饭，他们一般放那个味精啊、糖放的老多了啊。先去找一些那个做叫花鸡的那个材料，拜。
我们来到了中国人开的超市，在这里采购一些材料。超市对面卖摩托车的宾馆，还有卖车的，还有中国人开的烧烤店啊，理发店。来，啊，这个超市很大哦，基本上中国有的这边都有，都能买得到。买一瓶酱油29000老币，买一瓶料酒，料酒是32000老币，买点锡纸อันนี้33นี่17,000ตัวละ1700027อันนี้一盒33买点红枣48000老币一袋。我们来到了菜市场，在市场再去买一些那个材料。先到丈母娘店里买点材料，买点需要的材料，买点这个香菇。ตัวต้องมาต้องย่างแซ่บกว่าหอมมากหน่อยไหมนั่น还有这个香肠， เอาตัวนี้ 买点这个木耳。这我丈母娘家的店。แม่เจ้าอยู่นี่เปิดหาเน้นๆนะเท่าไหร่ได้กิน เบอร์นึงเหรอ อ่ะ กำไรหรือว่าทางค่าย กันไร กำไรนะเนี่ยกูได้ก็ประมาณ5 เส้นละนึงนี่แหละ 5仙男人 OK 5 啊。 เส้นนี่แหละ 丈母娘开这个店，一个月能赚50万到100万老币，确实没什么钱啊，一个月才赚50万到100万老币，200-300块钱一个月，难怪丈母娘平时老是让我买这买那的，确实情有可原，可以理解。แม่รายการมัดเท่าไหร่ บางอันแม่ก็ไล่บางอันแม่ก็บ่ไล่เด้อกูดิเส้น46แม่ไล่แต่บางอันแม่ก็บ่ได้ไล่ 还叫双鲜。 ขอบใจ 再去买一只鸡，这个冷冻的，哈姆尼的。 นั่นแหละเขาจะเอามาหมูช่วยนี่เด้ 哦 ฟ้า，มามากๆเลย 慢慢喏。菜市场是整个省城中心最繁华的地方。菜市场唯一的缺点就是里面没灯光不够强，灯光不够强烈，在外面都看不见里面。我们先来砍一点那个芭蕉叶，拿来包那个叫花鸡的。有你吧？哇，快你多么了的！掺一点黄泥， อันละบ่ 面 ไล่ แกมาเบิ่งไม่ได้แล้วบ่พอบ่ 给开没？ ไปไหมมาเบิ่งคันบ่พอเฮ็ดอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่ครับใส่ เนี่ยพอดีของใกล้คักอีกโคกใกล้อยู่ 我的世界下了雨，像风吹过八千里，流言和月都曾爱过你，可是潮汐干涸在有情人的海底，那最潮湿的是我这最伤我无助，我需要可亲的人心。你的风景早就过期，我愿只是后遗。到夜深人静，只剩我和空气。没道理，你说爱情仅此而已，谁还没有一丝委屈，不再关心我的世界下了雨。像风吹过八千里，流言和月都曾爱过你，可是潮汐干涸在有情人的海底，那最潮湿的夜，是我这最伤雨我猜你，我需要可亲慢慢说一个。才的人心。这可以给3加特了，不可以。จะว่าเซฟบ่จังหน่อยเอาไปให้เมียกับพ่อเจ้ากินเด้อลงใส่เด้อแมนสู้แล้วก็เอาไปเด้อค่อยว่าเซฟ哇，这个土都全部掉完了，烤了1个多小时了。兄弟们，这个菜做好了，天都黑了，出发去丈母娘家里。我们到了丈母娘家里，แม่จะบุงควายให้ยังให้เจ้ากินไง ป้ากะเพราหนึ่งป้าลูกเคยมาตอนหนึ่ง บ่แม่นบ่แม่นควายก็มีนาให้เจ้ากิน หนึ่ง อ่า โอ้ได้กินผ่าเผาแล้ว เกี้ยให้บุงไง ไม่เก็บเขาเนี่ย không nữa ห้องแน่ cái gì nhưng mới bảo hết gì ไก่ไก่ cái khẩu wowคือดำหมด อันนี้บูตังจะเกี้ยให้เมื่อแม่ ก็ สู้แล้ว สุแล้วทีนี้มันได้ 正好正好有点烧焦了 ปีนพริกแกะดำหรอ พ่อกระซิงไหมไก่น่ะ แซ่บก่อน เซ่เนาะพ่อกระซิง เนี่ย เซ่บ่แม่ แซ่บ เซ่เนาะ พอกินไก่แซ่บดูเคยเฮ็ดมาให้ดูเคยใจดีดูเคยดีๆดูเคยกินดีๆเฮ็ดอันนี้มาให้ไม่เท่ากิน มันไม่หยังแม่มันไม่หยัง ดูเคยกินให้กินดูเคยกินดีๆดูเคยหักไม่เท่าเฮ็ดไก่มาให้กินแซ่บ兄弟们，今天的视频就到这里了，我也要吃了，我也开吃了，不然就没得吃啊。在老挝做什么生意赚大钱？大家好，我是老挝浪子，来自湖南邵东。很多人问我在老挝做什么的，我目前主要做一点茶叶和那个成品红木家具，还有那个工业木炭，就是这个。现在这个老挝工业木炭限制出口了，还有这么多库存在这里，我准备装
一皮卡木炭去卖掉，看慢慢卖能不能把这个库存全部给卖完掉，看这一车皮卡车能卖多少钱。เอ้ยเจ้าก็ซื้อท่านหนึ่งเจ้าก็เอาท่านบอกเป่าเส้นละ30เพราะว่าเขาขายเป็นของ50,000这个卖烧烤的，他肯定需要炭的。你是来靠挖的？来，看得出来，小姨子和表弟还有米娜他们都很害羞啊，不好意思去问。เอ้ยต้องเอาท่านไปเนอะเจ้าก็เอาท่านไปเนอะท่านโอ้ย卖烧烤的，烤丸子，烤。米娜在努力的跟这个烧烤摊主沟通，他说这个木炭现在老挝不给出口了，只能在老挝自行销售了。问摊主要不要买木炭，摊主说他的木炭买了很多存着了，还没有用完，用完了一定找米娜买木炭。是给到你们，给到你，输了不？反正我帮他做点生意，买点他的烧烤。一串是1000老币，就是那个4毛钱，还是很便宜的。像国内肯定吃不到了，4毛钱的烤串，国内肯定吃不到了。放点辣椒酱才好吃。ข่อยซื้ออ้างไว้หลายคนแล้วข่อยต้องขายออกซื้อๆพัน50,000หนักบ่บ่มุนแม่แพงบ่มุนเอาแม่อ้ายขายออกท่านข่อยซื้อเราอันนั้นข่อยขายออกข่อยมีหลายโพด这个村里的公安想买这个木炭，这个女的是他老婆，她在马路边也是卖烧烤的。他们担心这个木炭太碎，要先检查打开看一下，要是不碎的话不湿的话，他们决定再买不买。他们说只要这个炭的质量好，他们以后长期需要，价格实惠给他。对面学校，对面是这个村里的学校。米娜正在努力的跟他们沟通当中，他们说让米娜再少一点。当地村里的公安的工资并不高，他们的平均工资大概就是1个月800块钱。公安的老婆卖烧烤的，估计一天也就卖个几百串吧，最多。平均一串1000老币一串，折合人民币就是那个4毛钱一串，一天100串也就个40块钱一天。他们决定买2包炭，买2包，卖的是5万老币一包。แล้วว่าเอาช่องพอลงเบิ่งก่อนแล้วว่านี่ล่ะเอาน่ะ OK。先买2包试一下，他们说质量好的话再大量买。又变了，他只买1包了，又变了，只买1包了，卖的是5万老币一包。我希望通过我的视频，把老挝最真实的一面、最接地气的一面展示给大家。他们老百姓的生活方式，他们的生活水平虽然不高，但是他们过得很幸福。
打开看一 Rồi 下。 lính gì? 先打开看一下，来付钱了。 Có một包lên. 他打开看这个碳之后，又决定买2包了。这个碳质量好，他怕那个碳湿碳他就不敢买。这个碳是非常干的。 Không thật gì. 这村里啊，这农村，这闽南的村里，跟我们80、90年代差不多，老挝。公安的老婆正在留那个米娜的电话号码。刚刚他们看了这个碳，觉得碳的质量还是非常好的，以后有需要的话还会继续打电话过来买这个碳的。毕竟这么实惠的碳很少见了。老挝媳妇第一次做生意，今天特别兴奋，做成这几单了，她觉得非常自豪，跟我说个不停呢。这个老奶奶走过来也要买1包，这是今天卖的第3包了，算起来。老奶让我们帮她把这个木炭送到家里去，就在前面一点点。小姨子和表弟他们在一个学校一个班，还是同桌呢。他们现在读那个高3，2个人都18岁了。表弟喜欢男的，他不喜欢女的，跟泰国有点相似，老挝也有很多。没了。 Mày có được hỏi ông bị chi là bay vô Đài Loan. Hai ổ. 这老奶奶也要买，她也是卖烧烤的，一般卖烧烤的都需要用到碳。坛里嘞，坛里。还有多少包？1、2、3。好的。还有7包。7包。เขาจะบอกว่าเอา4包啊？4包。没有啊。哦，他要买4包，还是买4包，还剩3包。马路边上卖椰子的、卖烧烤的、卖各种小吃的这种店，在老挝是非常多的。不要觉得这种店不卫生，这种店经济又实惠，又好吃，是大部分游客的选择。老挝原生态美女随处可见，你们看对面有2个美女，美女看见我害羞了，不好意思了。还剩3包。Không nhận đi sang bao ô bộ. Sang liệu. 上了。不要。 300。不要。Ơi, cho conซื้อท่านไว้บ่ท่านจะเอาบ่不要。cho conซื้อท่านหนึ่ง不要。bao điều sao không con nhăn vô ยังก็เอาไว้ บ่ เอาบ่หนึ่ง ข้าว包นึงไปหนู ไม่นี่ 烤鸭店老板只买1包，生意难做啊，老铁啊。买1只烤鸭吃，卖1包炭还得给他4万老币，卖给这个烤鸭店老板是6万老币1袋。
兄弟们，总共卖了8包炭，41万老币。兄弟们，不要想着一夜暴富的事情，无论是你在国内也好，在老挝也好，在老挝只是相对国内各行各业竞争小很多，唯有脚踏实地干，一步一个脚印的去闯，机会总是留给有准备的人的，兄弟们。好了，今天的这期视频就到这里了，下期见。在老挝农村买地到底便不便宜？今天我老挝丈母娘打了一个电话给我，她说她家亲戚有一块地想卖，说非常便宜，让我必须去看一下。既然丈母娘都这么说了，我肯定要去看一下。走，出发。我们住在省城郊区，丈母娘在省城中心市场里面开店。我准备去接丈母娘，让丈母娘带我们去看地，具体位置只有丈母娘知道。地是在那个农村里面去的，位置是导航都没有用的，像农村。我们到了这个市场，我丈母娘就在这市场里面开那个店，卖那个副食品，开店。喂，我老丈人也在店里，他在包这个辣椒。แม่ไปบึงขี้ดินไป还没有吃饭，先到这个店里来吃点东西，再去来看那个地。这是外卖啊，还有送外卖的。旁边有个快递公司，咱们中国的。这店的位置很好，来吃饭的人还是很多。老挝人开的店虽然没有中国人开的店做的饭菜好吃，但是很便宜。米粉，丈母娘和老挝媳妇都不吃，只有我一个人吃。买了3个椰子。เท่าไหร่เลยกันว่าเท่าไหร่3个椰子1碗粉，52000老币。丈母娘把我们带到农村来了，地就是对面那块地。这个地的位置还是非常不错的，靠近大马路。我们看看农村的地能有多便宜。在老挝，中国人是不能买地的，只能老挝人买地。他们的土地使用权是永久制的，中国人只能租地，租地可以长达99年。要批99年的话，必须去万象首都批。省城是批不了99年的，只能批50年。中国人想买地的话，只有娶个老挝媳妇，或者写自己信得过的老挝人的名字了。这个种的是柠檬。你去里面看派呢？花龙sao？อีกไข่อะไรอ่ะแม่ เราดองเศร้าอีกไข่ล้านห้า là há xem bả เส้นฮัก อยู่นี่ขี้ดินกว้างกว่าเหนียวจ้าแม่ก็ เอา45รู้สู้ๆนานซ้ำอ่ะ เขาเอามันเราว่าลมกันอยู่ลมกันก็ได้ลมกันก็ได้ แฮนนี่ก็แม่มดเนาะ แกงนักไม้เงินกับแม่นกำเงินมาแล้วจริงมาก็ อ๋อแฮนแล้วก็อันนี้แม่มดเนาะ นักไม้แล้วมีน้อยไปละ 在老挝农村基本上不用去市场买吃的，想吃什么蔬菜可以自己种。
老挝人种蔬菜不打农药化肥，因为他们种的蔬菜基本上都是生吃，吃不完的蔬菜他们可以选择拿去市场卖。老挝虽然穷人多，但是他们吃饱是没问题的。你们看，他们都有自己的私人土地，都可以自己种。แม่ว่าสไล ขันเข้ารุดตึ้มกับซื้อได้อยู่เพราะว่ามันจะกวางมากมายก็มีแล้วสินะดินจะกวางอยู่เพราะว่าเท่ขันเอาดินทุ่มไปจับกำแพงเห็นพวกคือกวาง มีนาว่าสไล มันจะอายุ ฮะซื้ออะไรบ่บ่ฮู้เนาะ เขาตั้งใจเจ้านะ ตั้งใจคอยซื้อบ่อยากซื้อก็ซื้อ เขาไม่มีเงินนะ คอยบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเจ้านะเขาไม่มีเงินดีแต่นะ ซื้อให้ซื้อได้ตอนหน้าไปแล้วก็มีราคา เพราะว่าตอนหน้าไปนี่ราคาแป้งงามๆ เงิน เนี่ ก็ ย ซื้อได้อยู่ เงินกี้เปลี่ยนเงินบาทอะไรเท่าไหร่แล้วก็ เงินกี้เงินบ้านะเดี๋ยวนี้ซี่ไปแล้วก็1,000ต่อ4 เส้นเก่า15,000 เส้นถึงเก้า 5 เซนดี 5 เส้นกิฟต์ต่อ1,000 บาท 5 เส้นกิฟต์ราคาไปแก้เขาก็บอกนะ 上块客观喏这块地长45，宽40，最低他要卖130万泰铢，折合人民币现在大概是25万块钱左右吧。兄弟们，你们说这个地贵还是便宜呢？值不值得购买呢？背面是大片的农地，种水稻的农地。旱季了，土地都干渴了。丈母娘带我来看另外一块地。แม่อันนี้ขี้ดินความไผ่ จะซื้อหรือเปล่า ซื้อละ เขาซื้อเท่าไหร่ เขาซื้อ80,000เนาะ ซื้อ80,000 แม่มือ 80,000 บาท40 ล้านกิฟต์ 哇，这块地他买的便宜，8万泰铢，大概也就那个18000多块钱。 เอาเอง อันนี้เหนียวเท่าไหร่ก็ สาวยาว28 เมตรแล้วกับ30 เมตร 30 คูณ20 เมตร 哦，这个是宽是28米，长30米，18000块钱。这个地还是非常便宜的。丈母娘的姐姐说，前面这块地只要5000万老币，一直到这边那马路旁边为止，大马路旁边为止。50 ล้านกิฟต์ เหนียวเท่าไหร่ อันนี้นะยาว30 เมตรตัวนี้นะแล้วก็ยาวมาประมาณ3 เมตรคูณ10这块地是宽10米， แล้วก็มี25 ล้านกิฟต์นะ 长20米，还要卖5000万老币。旁边这块地啊，他要卖那个2500万老币。这个地卖的更便宜，因为可能没有靠近大马路。啊，你鸟出来个？多开小汉了鸟出来个？ เพราะว่า20 คูณ40 20 คูณ3 คูณ3แล้ว 哇25 ล้านกิฟต์ 20乘以20， 20 คูณ3 2500万老币，1万块钱。总的来说，老挝农村的地是非常便宜的，对比咱们国内的地，起码要便宜个10几倍吧，可能10几倍都不止。兄弟们，你们觉得我说的对吗？虽然他们穷，但是他们过得幸福啊，没有车贷，没有房贷的压力。兄
兄弟们，想了解更多老挝东南亚生活的，一定要给浪子点点关注。这期的视频就到这里了，下期见。